พี่หาเก้าอี้นั่งก่อนได้นะกว่าจะถึงคิวพี่นี่สักพักใหญ่ๆเลยนะครับคือเพลงโลกใบเดียวเนี่ยนะครับมันจะเป็นเพลงที่บอกถึงความรักที่แบบว่าเธอมาอยู่ในเรื่องราวของฉันได้ไหมมาอยู่ในโลกของคิมได้ไหมจนน้องๆในวงล้อกันว่าเพลงนี้ชื่อเพลงโลกของคิมนะครับแต่งอะไรที่มันค่อนข้างที่จะคิดในเรื่องของตัวเองแล้วก็เลยคิดขึ้นมาว่าโลกของคิมมันก็ดีเหมือนกันคือเพลงโลกใบเดียวแต่ในวันนี้มันวาเลนไทน์นะพี่ก็เชื่อว่าแบบหลายๆคนเนี่ยก็คงไม่ได้มีความรักที่มันมีความสุขเสมอไปนะชีวิตคนเรามีสองด้านเสมอใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าในวันวาเลนไทน์วันนี้นะครับยังมีบางคนที่เขาแบบเขาไม่ได้สมหวังในความรักเท่าไหร่หรือแอบชอบใครแต่ก็ไม่กล้าพูดออกไปครับบางคนคิดว่าผมจะร้องปากแข็งใช่ไหมครับพอแล้วครับร้องมาหลายวีคแล้วครับกับ Idol X Band ถ้าบอกรักแล้วเขาอาจจะไม่ตอบรักเราเราไม่พูดดีกว่า